นายว่าพวกเราต้องซื้อสักตั๋วด้วยไหมอ๋อพวกเราทำเพื่อประเทศชาตินะ อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังใจเย็น ยังไงเหรอ ๆเสี่ยวเว้ยนายได้ข่าววงในอะไรมา นั่นนะ บ้าง สิบอกหน่อยว่ามีไหม มีอยู่ แต่ว่ารายละเอียดพูดไม่ได้ อ้าวโธ่พูดมา เสี่ยว มี เว้ อะไร ย พูดไม่ได้กัน นายน่ะไม่ต้องพูดนายก็แค่พยักหน้าหรือไม่ก็แค่สายหน้า แบบนี้ดีไหมฮะครั้งนี้พวกเราตามเลยดีไหม ใช่เลย อืมเออเออ โอ้ยดีเลยเยี่ยมจริงๆเลยดีมาก แก้วชนแก้ เฮ้ วย แต่ว่าเดี๋ยวซื้อได้ แต่ต้องเอาแต่พอดีนะห้ามซื้อทั้งหมด อ้าว แล้วก็ห้ามยืมเงินเด็ดขาด โอ้ เลย ได้ เอาหวนได้ยินไหม วางใจเธอพี่เว้ย ขอบคุณมากพี่เสี่ยวเว่ย ไม่ได้เปิดนานแล้ว ครั้งนี้จัดชุดใหญ่ไปเลย ครั้งนี้ทำเงินได้แล้ว ผมจะเปลี่ยนรถลากคันใหม่ เอาเหวินน่ะยังต้องแต่งเมียใหม่ด้วย เดี๋ยวนะป้าโจเมียเก่ายังไม่มีหาเมียใหม่แล้วเหรอหาเงินได้แล้ว เรื่องหาเมียพี่หาจัดให้เอง ไม่ต้องเลยพี่หาว น้องพี่กินข้าวมื้อละกิโล ผมเลี้ยงไม่ไหวหรอก หมอนี่หาเรื่องฉันใช่ไหม เอาทำไม อันนี้เลยว่าน้องฉันเหรอ เรื่องอะไรจะอยู่เล่า ไม่ต้องร้องอันนี้เลย กัวกูใจกัวกูใจ เออ ฉันได้ยินว่านายให้ทุกคนซื้อตั๋วอะไรนะ ถ้าอยากซื้อหรือไง ฉันไม่ซื้อแน่นะก็อยากซื้อเลยอยากให้ทุกคนซื้อด้วยไม่งั้นน่าจะโดนว่านะ โดนว่าเรื่องอะไร ฉันกับพ่อขึ้นเหนือล่องใต้มาตั้งหลายปีอะจะตั๋วเงินคลังนี่สาธารณะ หรือว่าหุ้นก็มีแต่ออกมาเพื่อหลอกเงินประชาชน ครั้งนี้มันไม่เหมือนกัน มีครั้งไหนไม่เหมือน มันก็เหมือนกันทุกครั้ง มันไม่มีอะไรใหม่ ไม่ หรอ เข้าก ใจก็อย่าพูดมั่ว ตัวเงินครั้งนี้เอาเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจตามนโยบายพรรคชาตินิยม ถ้าไม่สนับสนุนก็อย่าขัดหรือมาทวงด้วย ฉันหวังดีกับนายนะ ได้ ถ้านายล้มละลายก็อย่าหาว่าฉันไม่เตือนละ ยังไงก็มีเงินเยอะกว่าเธอ ตลาดหลักทรัพย์และการแลกเปลี่ยนเซี่ยงไฮ้ ซื้อทุกแพรเลยเต็มที่เลยซื้อ ช้อนไป ช้อนไป ไปโอ้ยหมดเลย ย่อก็ซื้อ เลยดูสิขึ้นอีกแล้วเลย มาหน่อยดิบาทเนี้ยซื้อเข้าไปซื้อเข้า นี่ ไป ปนุ่ม เร็วๆ มันขึ้นเยอะเลยเพิ่มอีกหน่อยไหม ไม่แล้วครับ โอ้ยไม่เพิ่มก็น่าเสียดายนะ ใช่ ซื้อเพิ่มฉันซื้อเพิ่ม ซื้อไปซื้อไป เอาเงินไปเลยนี่ ตัวเงินคลังเพื่อการก่อสร้างแปรไป ไม่อันเลยมันขึ้นไปอีกซื้อเลยนี่เท่านี้ ตัวนี้น่าสนใจ ตัวเงิน มาก คลังเพื่อการก่อสร้าง 70 บาท ไม่รอแล้ว ตัวเงินคลังเพื่อการก่อสร้าง 70 ดูสิ รวยคนเดียวไม่แบ่งขายเลยด้วยนะ ไปเลย เอาอีก เอาอีก เอาเยอะ ได้แล้วกำไรเยอะ ๆ แล้ เพิ่ ว มซื้อเพิ่ม ใช่ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นมาดีมาก ได้นั่นขึ้นอีกแล้วนั่นไง ในหน้าหลิว ยอดซื้อขายวันนี้เป็นไงบ้าง ยอดเยอะมาก ได้ไปทำงานเถอะ ครับ ไม่เลว การจำหน่ายตั๋วเงินคลังของกระทรวงการคลังราบรื่นกว่าที่คิดเอาไว้ แสดงว่าประชาชนเชื่อมั่นในรัฐบาลมาก ถ้าครั้งนี้สำเร็จต่อไปถ้าเราอยากก่อสร้างก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินอีกแล้ว อาจารย์ครับ ท่านครับ รั่วไหลครับ ไงรั่วไหล อาจารย์ครับ ที่ตลาดหลักทรัพย์เกิดเรื่องครับ มีคนขายตั๋วเงินคลัง ยอดซื้อขายไม่ใช่น้อย ผมเดาว่าจะเป็นธนาคาร ไม่มีทางพวกเขาไม่กล้าหรอก กระทรวงการคลังกำหนดชัดว่าธนาคารไม่มีสิทธิ์ซื้อขายตั๋วเงินคลัง ผมว่าพวกเขาคงไม่ให้ความสำคัญหรือเปล่า ถึงขายออกแพงและซื้อคืนต่ำทำแบบนี้เรื่อยๆ ก็ได้กำไร10 กว่าจุดแล้ว อย่าเพิ่งเอะอะไป และอย่าบอกใครทั้งนั้น ครับ บางคนก็โลภมากซะจริง ไม่กลัวจุกตายหรือไง ท่านครับเกิดเรื่องอะไรขึ้น จะมีคนหมดตัวแล้ว เอาชนแก้ว จอน มา เป็นไงเหลาลี ผมขายตั๋วเงินคลังไปพอสมควรแล้ว คุณล่ะ ผมเองก็ขายไปหมดแล้ว คิดไม่ถึงจริงๆ ว่า
ว่าพวกชาวเมืองข้างนอกจะบ้าคลั่งกันขนาดนี้ ยิ่งเราขายได้มากพวกเขาก็ยิ่งกินได้น้อย นี่ไม่เหมือนกับที่พวกเราคิดเลยสักนิดเดียว พวกเขาคงนึกว่ามีเจ้ามือมั้งเลยอย่ามาร่วมวงด้วย ทั้งที่เจ้ามือที่แท้จริงนั้นถอนตัวไปตั้งนานแล้ว นี่เดี๋ยวพอพวกเราปล่อยข่าวนี้ออกไป ราคาก็จะตกทันที พอถึงตอนนั้นพวกเราค่อยซื้อคืน อย่างน้อยๆก็ต้องได้กำไร10 กว่าจุด กำไรเห็น ไม่แน่ เลยนะเนี่ย 30 จุดก็ได้ สุดยอดเลยจ ทุก ริง ๆท่านฟังผมพูดหน่อยนะ หาเงินได้ก็อย่าลืมบ้านเมือง นี่คุณบริจาคก็บริจาคซะไม่ฉะนั้นแล้วก็ทั้งหนานจริงจะเสียหน้าได้ แน่นอนอยู่แล้ว ต้องบริจาคก็บริจาคสิ ผมบริจาค5,000 เหรียญเป็นไง 5,000เหรอให้ขอทานหรือไง ผมให้ 8,000 ผมก็ให้ งั้นผม 8,000 บริจาค10,000ไปเลย ผมบริจาค15,000 หวีเหลาเราซื้อมาเยอะแล้วนะจะขายเมื่อไหร่ไม่ใช่สุดท้ายขาดทุนหรอกนะ ทำไม ท่านคังไม่เชื่อมั่นในตัวผมเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้น เพียงแต่ธนาคารพวกนั้นกำลังขายทิ้ง ผมก็เลย ไม่มั่นใจนิดหน่อย ท่านคัง ข่าวคุณไวมากไม่ใช่เหรอ ถ้ามีเวลาคุณก็ลองไปถามดูสิว่า กระทรวงการคลังน่ะมีท่าทีกับเรื่องนี้ยังไง โอ้ โรงแรมหลี่ฉา ท่านคัง เออ ท่านคัง ได้เรื่องแล้วครับ2 วันก่อนในงานเลี้ยงภายใน คุณคงพูดเองว่ากระทรวงการคลังจะเรียกตั๋วเงินคลังคืน จริงเหรอ เจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังก็ยอมรับ เรื่องนี้ไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ หมายความว่าถ้าซื้อก็ยังทำเงินได้ อีกไม่นาน ชาวบ้านก็จะรู้เรื่องนี้ ถึงตอนนั้นนักลงทุนรายย่อยคงคลั่งกว่าเดิมแน่ครับ อืมฮึ ดี ออกไปเถอะ ครับ โอ้อู้ดี เยี่ยมไปเลย เยี่ยมมากเลยอืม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  ตาเท่ายังไม่นอนเหรอ ป้าโจ ตายอยู่ ป้าได้เงินเท่าไหร่เหรอ แล้วเกี่ยวอะไรกับนายล่ะ ป้าโจ ป้าจ๋าบอกผมหน่อยเถอะนะ เอ้ย อืมวางใจได้ ถ้าป้าโจได้เงินเยอะๆ นาย ตาเท่า พวกเขาป้าโจจะลดค่าเช่าห้องให้แน่ๆ 20%เลยดีไหมล่ะ จริงเหรอ ผมดีใจมากเลย วันนี้น่ะ ได้ยินคนพูดถึงข่าวจากหนานจริง เรื่องตลาดหลักทรัพย์ ฮะ บอกว่ากระทรวงการคลัง จะเรียกคืนตั๋วเงินคลังล่วง ห ห มาย น้า ความว่าไง โอ้ ก็หมายความว่า ราคามันจะขึ้นอีกเยอะเลย ถ้าข่าวนี้เป็นความจริงแล้วก็อย่างน้อยก็ขึ้นถึง 80 ได้ยินแล้วนะ อืม แล้วถ้าเป็นข่าวปลอมล่ะ จะใช่ได้ไงเล่า อืมดู ญาติฝ่ายแม่ยายของลูกพี่ลูกน้องฉัน ก็อยู่ที่กระทรวงการคลัง เขาบอกว่าคนที่นั่นซื้อกันหมด นอกจากซื้อยังเอาบ้านไปค้ำด้วย คนของกระทรวงการคลังก็ยังซื้อ ทำไมเนี่ย แปลว่าไง เชื่อฉันเถอะนาได้มาประมาณหนึ่งแล้วก็พอ อย่าไปโลภโลภมากมักเจอจุดจบไม่สวย ตอนนั้นฉันนะถ้าไม่โลภมาก ก็คงไม่มาตกต่ำอย่างทุกวันนี้หรอก ลุงไม่ได้โลภแค่ดวงลุงไม่มีโชคต่างหาก มาย้ำ ฉันคิดดูแล้วนะ ฉันจะเอาบ้านนี้ไปค้ำด้วย แล้วก็ซื้อต่อเลย ไม่ได้นะป้าโจ พี่เว้ยเคยบอกไว้ ต้องเอาแต่พอดีนะ เสี่ยวเว่ยน่ะเป็นแค่พนักงานตัวเล็กๆ ในธนาคารเขาจะรู้ได้ยังไงว่าตั๋วเงินคลังจะขึ้นเท่าไหร่ เรื่องแบบนี้ก็ต้องมาจากกระทรวงสิ ไปถามรั่วไหลมันก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งเสี่ยงเลยนะ ตาเท่าพูดถูก ควรไปถามหน่อย แต่ต่อให้ถามเขาก็ไม่ยอมบอกอยู่ดีนี่ ให้ผมลองดูไหม เราสองคนซี้กันมากเลยนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะบอกความจริงผม ถ้านายไปถามเขาตรงๆ เขาก็ไม่ยอมบอกนายหรอกนะ ฮะ ลองแบบนี้สิ พี่เว้ย พี่จะขายตั๋วเงินคลังเมื่อไหร่ ถ้าเสี่ยวเว่ยบอกนายว่า ใครว่าฉันจะขายล่ะ นั่นแหละ แสดงว่าราคาจะขึ้น มีเหตุผล ครั้งนี้ธนาคารกลางเป็นคนจำหน่ายตั๋วเงินคลัง พวกเขาก็จะต้องได้ข่าวเป็นคนแรก
ดังนั้นข่าวที่ได้จึงแม่นยำที่สุด ฟังรั่วไหลไว้ไม่ผิดหวัง งั้นผมไปถามนะ เอาสิ ฉันจะรอฟังข่าวจากนาย ไป นั่นใครอะ พี่เว้ย ผมเอง ว่ายังไง เอามือดึกมาให้พี่นะ อ๋อ น้ำแกงไก่ป้าโจทำชิมดู ใช่ ระวังร้อนนะ อ๋อ ได้รีบนอนเถอะ ฮะพี่เดี๋ยวก่อน ผมมีเรื่องอยากถามหน่อย อ๋อ งั้นคุยข้างนอกชุนเหมียวหลับแล้ว ได้ นั่งสิ พี่เว้ย ผมยังอยากซื้อตั๋วเงินคลังเพิ่มป้าโจได้เงินมาไม่น้อยเลย พี่คิดว่าถ้าซื้อยังทำเงินได้ไหม ผมรู้พี่ไม่อยากพูดไม่เป็นไร แค่บอกว่าซื้อได้ไหม ส่วนซื้อเท่าไหร่เดี๋ยวผมคิดเอง แนวโน้มตอนนี้คงถึง 80 ได้สบาย แต่หลังจากนั้นฉันไม่แน่ใจแล้ว แต่ที่ฉันแน่ใจก็คือ จะต้องมีคนมากมายหมดตัวนะ อ๋อ80 พี่แน่ใจไหม จำไว้นะ ห้ามไปยืมเงินเด็ดขาดเลย นายจะต้อง เอาแค่พอดี พี่วางใจเธอหน้า พี่ก็รู้จักผมนี่ ผมไม่เคยโลภ งั้นไปนะ เสร็จแล้วเหรอ เท่าไหร่ 80 80 โอ้โห เยี่ยมไปเลย งั้นข่าวจากกระทรวงการคลังก็จริงสิ พอถึง 80นะรีบขายเลยนะ อย่าโลภอย่าโลภ ใช่ นะ พี่เว้ยบอกแล้ว ครั้งนี้ถ้าไม่ระวังแล้วก็ จะมีคนมากมายหมดตัว แหม นะ เขาหมายถึงคนอื่น ไม่ใช่พวกเรา รอฉันรวยแล้วนะ จะเลี้ยงข้าวเลี้ยงพวกนายหมดเลย เฮ้ย กับ3แกง1 เนื้อ1 ผัก 2 ดีไหมล่ะ ดีสิ จริงหรือเปล่าเนี่ย ป้าโจเคยหลอกพวกนายไหม โอ้โอ้ 80 เฮ้ย ไม่ไหวไม่ไหวโอ้ปวดดูด เงินแค่นี้ ต่อให้ขึ้นถึง100ก็ไม่ได้รถใหม่ ต้องการเท่าไหร่ ยืมได้เท่าไหร่เหรอ ไม่มีอะไรมาค้ำยังมากก็ได้ไม่กี่เหรียญเงินน่ะ ใครว่าไม่มีล่ะ เอาตัวเองค้ำไม่ได้เหรอ นายน่ะเหรอโอ้สภาพแบบเนี้ยให้เปล่าก็ไม่เอาหรอก เดี๋ยวสิเท่าแก อย่ามาจับ ผมลากรถได้ มีรายได้แน่นอนทุกเดือน แล้วมันยังไงเล่า ถ้าใช้รายได้10 ปีมาค้ำยืมได้เท่าไหร่ นี่ได้ซื้อข้าวทุกอย่างอะเห็นไหมว่าราคามัน ได้ไง80 80 ป้าโจเราขาย
ายทิ้งกันเถอะ ขายทิ้งไง อ๋อขายเลย เอ๊ะ ขายทิ้งกับผีนะสิ ของแบบนี้ต้องซื้อตอนราคาตกขายตอนราคาขึ้นนะ บอกแล้วใช่ไหมว่า พอตกแล้วพวกเราก็ยังขายทัน แต่พี่เว้ยบอกแล้ว ไปเลย อะไรก็พี่เว้ย ถ้าพี่เว้ยบอกให้นายไปตาย นายก็ไปตายเหรอ สถานการณ์แบบเนี้ยไม่ค่อยได้เห็นกันง่ายๆหรอกนะ งั้นฉันถามหน่อยเงินที่นายได้ตอนเนี้ยพอจะเปลี่ยนรถได้หรือยัง ยังไม่พอ ก็ใช่ไง ฉันเอาบ้านไปค้ำแล้ว ฉันยังไม่กลัวเลย นายกลัวอะไรอ่ะ โอ้ยขึ้นอีกแล้ว โอ้โหดูดิ นี่รอก่อนรอให้ขึ้นถึง90 ฉันจะติดโถชักโครกให้ห้องที่พวกนายอยู่ให้หมดเลย ได้ถึง 90 ผมก็จะเปลี่ยนรถยางเยอรมันสลับลูกปืนเขาอิตาลีปอรองน้ำฝรั่งเศส นี่88แล้วได้เงินแล้วคิดเปลี่ยนรถไหมฮะนี่ จางหมิงเฉียน คุณบอกว่าถ้าได้ข่าวจากนั้นจริงจะรีบบอกพวกเราไม่ใช่เหรอ ผมเองก็จนปัญญาอย่าเพิ่งตื่นตระหนกกันสิหลอกลวงหลอกกันมันกระทันหัน ผมก็ไม่คิดว่าคุณคงจะทำแบบเนี้ย มันคือกับดัก หลอกกันชัด กระทรวงการคลังคิดจะหลอกเราตั้งแต่แรกแล้ว ๆ พวกเราโดนหลอกตั้งนานแล้วไม่เอานะอย่าเถียงกันอย่าเถียงกัน ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะไม่ถึงขนาดนั้นหรอก ไม่ นะ ขนาดนั้นเหรอนั้นจริงคำนวณไว้แล้วแต่แรกว่าพวกเราจะละเมิดกฎแล้วขายทิ้งตั๋วเงินคลัง ถ้าเกิดว่าพวกเราชำระเงินตามจำนวนที่กำหนดไม่ได้ พวกเราทุกคนก็จะโดนข้อหาทำลายความน่าเชื่อถือทางการเงิน ใช่ ลงโทษตามกฎหมายทหา พว ร กเขารอพวกเราอยู่ พวกเขาวางเหยื่อมาตั้งแต่แรกแล้ว ใช่เลย พอแล้วทุกคนไม่ต้องเถียงกัน ถึงขนาดนี้แล้วเราก็ต้องกลับไปที่ตลาดหลักทรัพย์ ซื้อตั๋วเงินคลังคืนกลับมา ราคาขึ้นไปถึงไหนแล้วจะเอาคืนยังไง จะซื้อคืนยังไง รู้ไหมว่าพวกเราขาดทุนไปเท่าไหร่คุณเคยคำนวณบ้าง จะ ไหม ซื้อคืนได้ยังก็ไม่ต้องซื้อ งั้นก็ยอมโดนยิงซะ โดนยิงตายให้หมด จะเลือกเงินหรือเลือกชีวิต พวกคุณคิดเองก็แล้วกัน ทะเลาะเพื่ออะไร เอาสมองมาคิดหาวิธีสิ ที่จริง ถ้าไม่อยากซื้อคืนตามราคาตลาด ก็ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ นี่หมายความว่าไง ผมรู้จักอยู่คนหนึ่ง เขามีตั๋วเงินคลังไม่น้อย แถมคุยราคากันได้ บอกราคามาก่อน 90 อะไรนะ 90 เหรอ เหรอ คุณปล้นกันเลยดีกว่าแบบนี้ บ้าไปแล้ว สถานการณ์ เหรอ ตอนนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่ อะไรกันเนี่ย ราคาตลาดคือเท่าไหร่ฮะ โอ้ย นั่น ทุ น่ะสิ กท่านไม่ต้องเถียงกัน ดูแนวโน้มแล้วไม่ช้าก็เร็วต้องขึ้นถึง 100 แน่ อีกทั้งพวกคุณซื้อคืนเข้าตลาด ราคาก็จะขึ้นอีก 90 ก็ถูกมากแล้ว อีกทั้งยังมีเยอะรับรองว่าพอแน่ คิดให้มันดีๆหน่อย ทนุถนอมโอกาสรอดสุดท้ายนี้เอาไว้ให้ดีแทนที่ต้องถูกให้รับผิดชอบ ถูกประหารและยึดทรัพย์ ไม่สู้ยอมแพ้ซะตอนนี้ เอาชีวิตให้รอดก่อน ก็ยังเหลือเงินไว้ใช้ยามแก่ ทุกท่าน เพื่อครอบครัว ทนุถนอมโอกาสนี้ไว้ให้ดีๆเถอะ เข้ามา อาจารย์ครับ ตั๋วเงินคลังมีปัญหาแล้ว ยังไงล่ะ ตั๋วเงินคลังออกเพื่อประเทศชาติ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วครับพวกธนาคารต่างละเมิดกฎและกำลังจะซื้อคืนมาครับ พวกเขาทำอยู่นี่ ซื้อจากตลาดหลักทรัพย์เหรอ ก่อนหน้านี้ขายให้ใคร ตอนนี้ก็ต้องกัดฟัน ซื้อกลับคืนมาจากคนนั้น ส่วนเรื่องราคาก็ขึ้นอยู่กับผู้ถือ ออกหนึ่งเข้าหนึ่งขาดทุนจนเกลี้ยง อาจารย์รู้เรื่องนี้นานแล้วเหรอครับ รู้ตั้งนานแล้ว ฉันโกรธมาก แต่สำหรับบางคนมันก็จนปัญญา พวกเขาโลภเกินไป ไม่สั่งสอนซะบ้าง ก็คงไม่จำหรอก ถ้าแบงค์ล้มละลาย คนฝากเงินจะทำยังไง มีอสังหา ก็จ่ายด้วยอสังหา ก็จะเติมบัญชีพวกเขาได้ พวกนักลงทุนรายย่อยเหรอ รั่วไหล ครั้งนี้น่ะพวกนักเก็งกำไรก็เหมือนกับแมลง อย่าเอาความใจดีของนายไปใช้พร่ำเพรื่อสำหรับบางคน คงต้องออกแรงเพื่อก่อสร้างให้เสี่ยงหายบ้างสำหรับพวกเขา หมดหนทางแล้ว ขอให้โชคดีแล้วกัน
อันแรกเป็นของ ป้า ฉัน โจหน่อยสิ อ่ะ ป้าโจ น่ารำคาญจริง ยังไม่ได้ขายแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าได้เงินเท่าไหร่เอาสิหน่อยสิครั้งนี้พวกเราน่ะ จะต้องจับตาให้ดี อ่า ถ้าไม่ถึง100ไม่ขายเด็ดขาด ใช่ รอให้ได้เงินก้อนใหญ่ก่อน พวกนายทุกคนเปลี่ยนรถรากใหม่ให้หมดทุกคนเลยอาหลิงตะกี้เผาใส่ด้วยนะ ได้ ฉันยังไม่เคยใส่เลย ใส่แล้วนะ ส่วนฉันก็จะตกแต่งบ้านหลังนี้สักหน่อย จะได้เป็นหน้าเป็นตา ใช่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  ใช่ จะให้ป้าโจรวยคนเดียวไม่ได้ ทุกคนต้องได้ด้วยสิจริงไหม ขอบคุณครับโจ ขอบคุณมากป้าโจ ขายได้ก็รีบขายซะล่ะ อย่าไปโลภนักเลย น่า พวกแก รำคา ได้ ญจ เงิน ริง มากๆพอแล้ว ๆโอ้เอ้ยน่าลำคาญขายถ้าเสี่ยวเว่ยกลับมา แล้วถามเรื่องนี้ ให้บอกว่าขายไปแล้วนะ รู้ไหม เพราะอะไร ทำไมล่ะ นั่นนะสิฮะ เสี่ยวเว่ยนะบ่นอยู่นั่นแหละ พอเจอก็ถามว่าขายหรือยังขายหรือยัง เขาก็ทำเพื่อตัวพวกแกนั่นแหละ ตาเท่า เออ ฉันรู้ว่าเขาทำเพื่อพวกเรา แต่ครั้งนี้เสี่ยวเว่ยบอกให้เราขายตอน 80 แล้วเป็นยังไงล่ะขึ้นถึง 90 แล้วเนี่ย ถ้าฉันขายตอน 80 ได้เงินน้อยแค่ไหนลุงคำนวณดูสิ เอาแล้วแต่เลย เอ๊ะพี่เว่ยไม่กลับมาแล้วเหรอ พี่เว่ยมาแล้วเหรอ เสี่ยวเว่ยกลับมาแล้วเหรอ พวกป้า พวกเราขายหมดแล้วขายแล้ว อ๋ออาหวน ขายแล้ว ผมก็ขายแล้ว พวกนาย พวกเราขายหมดแล้วขายหมดแล้ว อ๋อ มีข่าววงในอะไรไหมอ่ะ ตัวเงินคลังขึ้นสูงเกินไป ความเสี่ยงมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนการละเล่นตีกลองสดดอกไม้ ห้ามเป็นคนสุดท้ายเด็ดขาด ไม่มี รู้แล้ว ทาง พวกเราไม่ใช่คนโง่หรอกวางใจได้ ใช่ อ๋อ ขายแล้วแน่นะ ขายหมดแล้ว ขายหมดแล้ว ขายแล้วจริง ขายไปแล้ว ไปแล้ว ดี ป้าโจ งั้นรีบช่วยพวกเราขายทิ้งกันเถอะได้เงินมากพอแล้วนะ นั่นสิ ใจเธอนะฉันหาเพื่อนไว้แล้ว ตกลงกันว่า อ๋อ ถึง100เมื่อไหร่ขายทันทีตกลงไหม ดี เอาล่ะ ตามนี้ไปได้แล้วไปนอนได้ไป ดี หนังสือพิมพ์ช่วงนี้ ลงแต่เรื่องตัวเงินคลังเต็มไปหมด ฉันรู้ค่ะ แม้แต่ผอฝ่ายหนี้สาธารณะ รัฐมนตรีการคลังต่างก็โปรโมตตัวเงินคลังกันทั้งนั้น พี่ฉันกับเว่ยรั่วไหลด้วยทำงานตัวเป็นเกลียวทุกวันจนปลีกตัวไม่ได้ ครั้งนี้ฉันไม่ค่อยแน่ใจต่อหน้าบอกฟื้นฟูอุตสาหกรรมหลังจากสงคราม นี่จะเป็นการย้อมแมวขายหรือเปล่าคะ ท่าแท้ของเหลาเจียงนะเขาคือขุนศึก นักเผด็จการ เขาไม่ได้สนใจประชาชน เขาสนแค่กลุ่มผลประโยชน์น้อยใหญ่ของลูกน้อง2-3 ปีนั้นถึงได้ยุยงพักพวกรีดไถเงินไปทั่ว นั่นคือวิธีการปกครองของเขา น่าขัน น่าเศร้า ถ้าครั้งนี้ ประชาชนผิดหวังอีก ก็คงยากจะกลับคืนมา สุดท้ายประชาชนก็จะผิดหวังอีก ถึงตอนนั้นก็จะมีตัวเลือกที่ดีกว่า เหมือนกับเว่ยรั่วไหล คดีเงินปลอมทำร้ายเขาครั้งหนึ่ง ครั้งนี้จะยิ่งผิดหวัง ขั้นตอนแบบนี้เจ็บปวดมาก พวกเราก็เจอมาแล้ว มีเพียงการเผชิญด้วยตัวเอง ได้คิดทบทวนได้พิจารณา ถึงจะปีนออกมาจากความศรัทธาจอมปลอมได้ และจะหวงแหนแสงเล็กน้อย ท่ามกลางความมืด 1 เดือนต่อมา อาจารย์ครับ พวกเราต้องป้องกันไว้ก่อน ถ้ามีคนเริ่มขายช็อต จะทำให้คนแห่เทขายได้ ไม่กล้าหรอก เพราะอะไรกันนะครับ รอบนี้พวกเขาได้เงินมาเยอะแล้วนะครับ เพราะงั้นถึงไม่จำเป็นต้องขายช็อตไงได้เงินจากธนาคารมาแล้วทำไมต้องหลอกประชาชนอีก แล้วอีกอย่างทำลายตัวเงินคลังจะส่งผลกระทบต่อส่วนรวม วางใจเถอะนะฉันไม่เปิดโอกาสให้ขายช็อตหรอกธนาคารกลางนอกจากเงินแล้ว ยังถูกคุ้มครองจากกฎหมายและปืน เชื่อใจฉัน ซื้อเลยวันนี้น่าสนใจมากโอ้ยขึ้นไปแล้วนี่เลยสุดยอดแล้ว
กย้ายได้ตลาดปิดแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ คุณส่งวางใจเถอะ ผมรู้ว่าคุณกังวลอยู่ แต่วันนี้ผมเรียกประชุมธนาคารแล้ว ขอร้องให้พวกเขารีบทำเฮดจิ้งหลังปิดตลาด ห้ามขาย 5 ปี ให้ราคาของตั๋วเงินคลังอยู่ในระดับสมเหตุสมผลก่อน เข้าใจแล้ว ควบคุมเพื่อกันความเสี่ยง ควบคุมเพื่อกันความเสี่ยง เขาไร้เดียงสาเกินไปแล้ว วันนี้กระทรวงการคลังออกหนังสือทางการชี้แจงข่าวลือ ว่าไม่ได้วางแผนจะเรียกคืนตั๋วเงินคลังล่วงหน้า ถ้าหากปล่อยข่าวนี้ออกไป ราคาตั๋วเงินคลังฮะ ธนาคารพวกนี้ต้องขาดทุนซะบ้างให้พวกเขาขายเงินที่หามาได้ ออกมาให้หมด แถมควักเนื้อด้วย พอเก็บธนาคารเสร็จแล้ว ต่อไปก็นักลงทุนรายย่อย ตอนนี้ได้เงินมาเกือบ2 เท่าแล้ว ฉันว่าได้เวลาแล้ว พรุ่งนี้พอตลาดเปิด เอาเงินที่ได้ไปขายช็อตซะทำเงินจากมันอีก2 เท่าดีไหมล่ะ โอ้ดีครับ ดีสิครับ ดีเลย อยู่ ครับ แล้ว ธนาคารกลางแห่งประเทศจีน ฮัลโหล ทุนาน คุณส่ง รีบขายตั๋วเงินครั้งที่มี ทิ้งให้หมดเลย ไม่ได้มั้งครับ ก็ตกลงกันแล้วว่าวันนี้จะเฮดจิ้ง ไม่ต้องถามมาก ขายซะ แต่ว่าคุณส่ง เดี๋ยวแล้วราคาต้องขึ้นแน่เลย สนใจมากเลยนะเนี่ย ดูเลย ต้องทำแล้ว ดูสิ ใครยังไม่ซื้อเพิ่มนะ ฮัลโหล อาจารย์ครับ วันนี้แนวโน้มตั๋วเงินคลังแปลกมากเลย เปิดมาราคาก็ตกแล้ว ขายตั๋วเงินคลังซะ ขายได้ที่เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น คุณเฮดจิ้งไม่ใช่เหรอครับ ฉันบอกให้ขายก็ขายเถอะนะ ครับ เร็วเข้า ขายตั๋วเงินคลัง ขายให้หมดเลย ขายเลย รีบขายเร็วมีคนกำลังปั่นราคา ขายสิ รีบขายเร็ว ขายขาย เร็ว ขาย ไป ขาย เร็วเข้า ขายเหรอขาย ขายเร็วเข้าสิไปขายเร็ว เกิดอะไรขึ้นไม่รู้อะ ขายให้หมดเลยแบบนี้เอาไว้ไม่ได้ ราคามันลงไปแล้ว รีบขาย 84แล้ว เอาแล้วไงแล้ว ทำไมเป็นอย่างนั้นไม่ได้อะลงที่ไหนเอาของเรา ขายเลย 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 ก่อนเลย ขายเลย ขายหมดเลย ขายขายขาย ขายเลย เดี๋ยวทุกคนฟังผมก่อน ขายที่ขายที่ ธนาคารกลางเป็นคนรับผิดชอบจัดจำหน่ายตั๋วเงินคลังรัฐบาลไม่ปล่อยให้ราคาตกลงหรอกขายได้ ครับ ไอ้หน้ามานี่มา ว่าไงครับ ซื้อให้ผมเพิ่มอีก100,000 เหรียญเงิน 100,000 เหรียญเงินเหรอ โอ้ย บ้าไปแล้วเลย ไม่ได้บ้า เยอะขนาดนี้เชียว ล้างออกครึ่งเดียว โอ้โหได้ครับได้ เออ เข้าแล้วเข้า ไปเลยไปเลย ขายแล้วแบบเนี้ย ขายก็ขาย เร็วเลยขายหมดเลย ท่านครับ จากผู้ว่าการครับ อ่านมา พี่ได้รับคำสั่งด่วน ให้ไปศึกษาเรื่องเศรษฐกิจที่อเมริกาใต้ ราคาของตั๋วเงินคลังกำลังตกเร็วๆนี้ ด้วยนิสัยน้องจะต้องตรวจสอบแน่ แต่ความจริงนั้น จะแจ้งสาธารณชนไม่ได้ ไม่งั้นผู้คนจะสั่นคลอน เป็นภัยต่อรัฐบาล รวมถึงบอร์ดด้วย หวังว่าถูหนานจะแก้ปัญหาได้ จัดการอย่างเหมาะสม เห็นแก่ส่วนรวมจำเอาไว้จำเอาไว้ เครดิต ธนาคารจินเฉิง 14.5 ตัวเงินคลังเพื่อการก่อสร้าง 63
เครดิต ตลาดหลักทรัพย์และการแลกเปลี่ยนเซี่ยงไฮ้ธนาคารจินเฉิง 14.5 ตัวเงินคลังเพื่อการก่อสร้าง 61 ธนาคารจินเฉิง 14.5 ตัวเงินคลังเพื่อการก่อสร้าง 60 ธนาคารจินเฉิง 14.5 ตัวเงินคลังเพื่อการก่อสร้าง 51 ธนาคารจินเฉิง 14.5 ตัวเงินคลังเพื่อการก่อสร้าง 50 ธนาคารจินเฉิง 14.5 ตัวเงินคลังเพื่อการก่อสร้าง 40 เร็วขายแล้วอะไรกันเนี่ย ราคามันร่วงขนาดนี้ให้ตายเถอะมันอะไรอ่ะ ตรวจสอบผู้ที่อยู่เบื้องหลัง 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 ความผิดร้ายแรง ความผิดร้ายแรง มีความผิดมหันต์ มีความผิดมหันต์ รักษาเสถียรภาพทางการเงิน รักษาเสถียรภาพทางการเงิน ตรวจสอบผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ตรวจสอบผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ความผิดร้ายแรง ความผิดร้ายแรง ผมเป็นตัวแทนของกระทรวงการคลังขอแสดงความเสียใจแก่ประชาชนทุกท่านขณะเดียวกันในสถานการณ์นี้ ก็ขอชี้แจงและขออธิบายแก่ทุกท่าน ขอให้ประชาชนทุกท่านตัดสินใจลงทุนอย่างมีสติตัวเงินคลังไม่เกี่ยวข้องกับดีลลับใดๆ เกิดจากพฤติกรรมส่วนบุคคลเท่านั้น ผิดมหันต์ ผมเชื่อว่าประชาชนของเรานั้นมีความรับผิดชอบ จะสามารถรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองได้ ผมขอให้ประชาชนทุกท่านณที่นี้โปรดรีบกลับไปดำรงชีวิตของตัวเอง เพื่อสร้างสาธารณรัฐจีนให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น และพยายาม ช่างกล้าพูดออกมาได้ มีอะไรที่พวกเขาไม่กล้าอีก ไรอย่างอายที่สุด วันที่ราคาตก ตอนดึกมีรถบรรทุกไปขนเงินที่ตลาดหลักทรัพย์ เกณฑ์มาจากทางกองทัพชั่วคราวทั้งนั้น แล้วเจียงแย่งเงินที่มาจากหยาดเหงื่อประชาชนเพื่อเอาไปซื้อปืนใหญ่ล้อมปราบโซเวียต ญี่ปุ่นอยู่ตรงหน้า กลับไม่กระตือรือร้น วันๆเอาแต่จะล้อมปราบ คุณว่าเขาคิดอะไรอยู่กันแน่ หลัง 18 กันยานโยบายพรรคชาตินิยมคือสู้ศึกภายในก่อนศึกภายนอกแล้วเจียงบอกว่า เอาของเน่าออกเพื่อกันแมลง ยังก้องในหูอยู่เลย แต่พวกเขากลับเป็นแมลงซะเอง ฉันห่วงเว่ยรั่วไหล ครั้งนี้หนานจริงจะให้ธนาคารกลางเป็นแพะแน่ พี่ฉันทนแรงกดดันไม่ไหว ต่อจากนี้คงให้เว่ยรั่วไหลเป็นคนดำเนินการ ถ้าเขาทำแล้วก็มือก็จะเปื้อนเลือด กลายเป็นตราบาปในชีวิต ขอแค่ได้รายการธุรกรรมที่มีเจตนาควบคุมหลักทรัพย์มา ก็จะเปิดเผยความจริงต่อมวลชนได้ เพียงแต่ตลาดหลักทรัพย์ถูกค้นและอายัดแล้ว ถูกอายัดแล้วเหรอ นี่คือแปลนของตลาดหลักทรัพย์ หาโอกาสแอบเข้าไป เอาใบรายการธุรกรรมรายใหญ่ของตัวเงินคลังมา ได้ค่ะ โอ้ย จงหวิน ครับท่าน เขียนรายงานเรื่อง การจำหน่ายตั๋วเงินคลังที่ผ่านมาให้ละเอียด ให้กระทรวงการคลัง ธนาคารกลาง จะไม่เป็นแพ้รับบาป ค
เข้าใจแล้วครับท่าน กลับไปทำงาน อาจารย์ครับ ผมแนะนำว่าให้รวบรวมการทำธุรกรรมเพื่อหาผู้บงการ ยิ่งเร็วยิ่งดี ก่อนพวกเขาจะทำลายหลักฐาน อาจารย์ครับ อย่าลังเลอีกเลย ใบแสดงรายการธุรกรรมส่วนใหญ่เป็นความลับ พวกเขาอาจไม่ให้ ปัญหาของตลาดหุ้นสามารถจัดการเป็นพิเศษได้บังคับให้ตลาดหลักทรัพย์ยอมเปิดเผยสิครับ ปล่อยวางซะเถอะรั่วไหล คนพัวพันเยอะเกินไป รีบร้อนไม่ได้ อาจารย์ครับ ตอนนี้น่ะประชาชนสำคัญสุด ต้องรีบหาคำอธิบายที่สมเหตุสมผล หากผู้คนโกรธแค้นจะเกิดความวุ่นวาย ถ้าหากผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ถูกลงโทษก็ระงับความโกรธของประชาชนได้แล้วนะครับ ผมว่าเป็นพวกจางหมิงเฉวียนกับอีซื่อชิงนะ แค่พวกเขาก็ดีสิ งั้นใครเหรอครับอาจารย์ เปิดเผยความจริง ประชาชนจะยิ่งโกรธแค้น ถ้าเสียการควบคุมไม่รู้จะเป็นยังไง นั้นจริงเหรอครับ ดูเหมือนคุณส่งรู้นานแล้ว คุณส่งยังเชื่อถือได้ งั้นคนของเบื้องบนเหรอ ใครกันเลยครับ ไม่ต้องเดาแล้วรั่วไหลไม่ต้องเดาอีกต่อไปแล้ว เปิดเผยความจริงคนที่จะซวยไม่ใช่แค่ลิวล้อ แต่ประชาชนจะผิดหวังกับบ้านเมืองอย่างที่สุด ต่างชาติก็จะหมดความเชื่อมั่นพรรคชาตินิยมของพวกเราก็เพิ่งเจอเป็น นี่ รู ต้อ ป ง เป็ ทำลาย น ขอ ร่าง เก่าและสร้าง พ ข ว อก ง เรา ใหม่ ก็กำลังสร้างอยู่นี่ ยิ่ง ไง ต้องทำลายของเก่าเพื่อสร้างของใหม่ ถ้าไม่กำจัดหนองก็จะติดเชื้อ ถ้าไม่สู้ธนาคารกลางเราก็จบเหตุแล้วนะค ฉั รับ นปกป้องความน่าเชื่อถือของธนาคารกลางอยู่ ใช้ นะ คำโกหกปกป้องเหรอครับ ถ้ามีชีวิตก็ยังมีหวัง ชีวิตที่ต้องสูบเลือดสูบเนื้อประชาชน เก็บเอาไว้มันจะมีประโยชน์อะไรกันล่ะ ผมละอายใจที่ต้องมีชีวิตแบบนี้ นายว่าไงนะ ไม่อยากทำแล้วเหรอ ตอนคดีเงินปลอม ผมก็กะจะลาออกแล้ว แต่ผมก็ทนเพราะเชื่อท่าน ครั้งนี้ผมไม่ไหวแล้วจริงๆ ขอโทษนะครับอาจารย์ นายจะลาออกเหรอ ขอโทษครับ ไหวรั่วไหลไหวรั่วไหล ตายแล้วมีคนจะโดดตึก อย่าแล้ว ฉันจะโดนตึกแล้ว อย่านะอย่าโดนนะ ฉันคืนมาเลยนะซื้อกันหมดเลยอ่ะ แบบนี้ก็หมดตัวนะสิโทรเรียกตำรวจไหม ให้คนมาช่วยหน่อย โอ้ยอย่าโดนนะอย่าโดน นะ อย่าโดดลง ใจ มา เย็น ใจเย็นๆไม่ต้องคิดสั้น ใจเย็นก่อน อย่าโดนนะอย่าคิดสั้นเลย หลอกลวง ทำแบบ พวกนายมันหลอกลว เอา ง เวิร์น แล้วคนที่บ้าน อย่าโด นะ น เอาเวิร์น อย่าโดน เอาเงินของฉันคืนมา อยู่ตรงนั้นอย่าขยับนะ เอาเวิร์น นี้นะ เอาเงินฉันคืนมา เอาเวิร์นเอาเวิร์น พวกหลอกลวง เอาเวิร์น เงินฉันคืนมา อย่าเข้ามา เอาเวิร์น อย่าเข้า อย่าขยั มา บ ถอย อย่าขยั ไป บ ถอยหลังไป เข้ามาผม ฉัน ก ไม่ ระโด เข้า ดหน้า ฉันไม่เข้าไป พี่บอกว่าทำเงินได้ไง ไหนเงินล่ะทำไมต้องหลอกผมด้วย ฉันไม่ได้หลอกนะ เอาเวิร์นลงมาก่อน พี่บอกผมซื้อได้ พี่พูด ฉัน เอง พูดจริง แต่ฉันบอกแล้วไงว่าห้ามไปยืมน่ะลง ก็ มา พี่ เถ บ อะ อกว่ามันทำเงินได้ วิทยุก็บอกหนังสือพิมพ์ก็บอก พี่ก็บอกป้าโจก็บอก ทุกคนต่างบอกว่ามันทำเงินได้ทำไมต้องหลอกผม จาก ด้ว นี้ ย ค่อยทยอยคืนก็ได้ ลงมาก่อนนะ ยังจะมีอีกเหรอพวกทวงหนี้มาถึงที่ พ
ผมไม่เพียงแต่เสียเงินที่หามา ตอนนี้ยังเป็นหนี้อีกตั้งหลายร้อยเหรียญเงินน่ะหลายร้อยเชียวนะ ผมจะคืนยังไง ต่อให้วิ่งจนขาขาดก็ใช้คืนไม่ไหว แค่ดอกเบี้ยก็ใช้คืนไม่ไหวแล้ว ฉันใช้คืนให้ ฉันจะใช้คืนให้เอง ฉันจะจับไปพวกชั่วนายให้หมด แล้วก็ใช้คืนให้นายเองนายลงมาก่อนหน้าเอาเวิร์นฉันจะคืนความยุติธรรมให้นายเอง ที่สู้พวกเขาไม่ได้ด้วยซ้ำคดีเงินปลอมนั่น พี่น้องมากมายก็ต้องตายเปล่า แล้วพี่ทำอะไรได้บ้างล่ะ ก็ทำได้แค่มองตาปริบๆแต่มองพวกเขาหลอกลวงเอาเงินที่พวกเราหามาอย่างยากลำบากไปจนเกลี้ยงเดรัจฉานพวกนั้น มันไม่คิดจะเหลือทางรอดให้พวกเราบ้างเลย เอาเวิร์นลงมาก่อนนะเอาเวิร์น พี่เว้ย พี่เป็นแกะ ไม่ใช่หมาป่ารีบถอนตัวซะ อีกไม่นานพี่ก็จะถูกพวกเขากินจนเกลี้ยง เอาเวิร์นเอาเวิร์นเอาเวิร์น世界并非如你想象中的大，用一颗心就能感受到它。时间因为及时给出的回答，藏在种子里，去未来开花。不要留我一个人面对整个世界的风沙，我也需要哪怕只是一句温暖的话。铺天盖地黑暗中有风雪交加，我知道不怕，因为聚沙成塔。不要有我一个人点燃半个世纪的火花，我也想要哪怕只是一幅小小的画。微暗渺茫阑珊处藏中是过它，我知道出发是为了有个回之家。世界并非如你想象中复杂，闭上眼看着光，你要相信它，星辰不再白日荒废的繁华，深潜在海底，在夜